ตัวละครพฤติกรรมสถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและอย่างเราเนี่ยเรียกแฟนกันแล้วใช่ไหมแบบนี้เราต้องเรียกกันว่าอะไรนะส้มส่วนอันเนี้ยเบอร์มึงเจ้าของส้มสรุปไอ้เต้นมันจะไปเรียนหมอแบบโกสองปะมึงไม่กลัวต้องแยกกับมันอ่ะโกสองถ้าจบม .6 ไปมึงจะไปจากกูปะเฮ้ยถึงเราจะชอบอะไรไม่เหมือนกันมันก็ไม่ได้แปลว่าเราต้องแยกกันอย่าเถียงจุ๊บนะผมไม่เคยลืมบรรยากาศก่อนจบม .6 ได้เลยช่วงเวลาที่จู่ๆก็บังคับให้พวกเราโตเป็นผู้ใหญ่ทันทีช่วงเวลาที่เกิดรักตัวกลัวตายขึ้นมาว่าถ้าไม่ขยันเท่าเพื่อนๆแล้วเราสอบไม่ติดคนเดียวล่ะทุกอย่างที่เราเคยมองว่ามันไม่มีอะไรตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องยากๆไปซะหมดเลยการสอบเข้ามหาลัยใกล้เข้ามาแล้วพวกเราทุกคนต้องหยุดเที่ยวเล่นไปวันๆเหมือนที่ผ่านมาเฮ้ยอ่านสอบก่อนใกล้สอบแล้วนะขอโทษเมื่อกี้ว่าไงนะแม้แต่กับผมลูกที่โกรธสุดยิ่งใหญ่สุดท้ายก็ต้องมายอมแพ้ให้กับระบบการศึกษาบ้านพอควายมุงฉากเรามาตาจะบอกว่ารักจะบอกว่ารักให้เธอได้รู้ไม่เอาอีกแล้วที่มัวแต่มองมัวแต่นั่งดูจะบอกว่ารักให้เธอได้รู้ให้คุณค่าการรอคอยพวกเราใกล้จะสอบเข้ามหาลัยแล้วครูเลยอยากให้พวกเราทุกคนลองทบทวนตัวเองดูว่ายังชอบเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่าถึงตอนนี้แล้วใครยังยืนยันที่จะเรียนคณะเดิมยกมือขึ้นหน่อยครับโอเคครับเอามือลงครูอยากจะบอกว่าการเลือกคณะเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแล้วมันเกี่ยวไหมคะอาจารย์ที่ว่าเรียนที่กรุงเทพเนี่ยจะดีกว่าครูว่าไม่น่าเกี่ยวนะก็อย่างที่ครูบอกว่าให้ดูเรื่องหลักสูตรเป็นสำคัญนะครับแล้วก็ดูเรื่องความเป็นอยู่ที่เราต้องการเอาอย่างนี้ก็ได้ครับทุกคนลองหลับตาดูแล้วก็ลองจินตนาการพาตัวเองไปอยู่ในจุดนั้นดูครับพาตัวเองไปอยู่กรุงเทพมาเหรอดิแค่คิดก็ขนลุกแล้วถ้าต้องมาอยู่เองที่กรุงเทพอ่ะ ก็คืออยากเรียนใกล้บ้านตลอดไปอะไรอย่างนี้ ใช่เรื่องมันก็อยากใกล้บ้านนั่นแหละ
ถ้ากูไปอยู่ที่อื่นนานๆนะ แม่กูเป็นขาดใจตายไปแล้ว โอเคครับทุกคนลืมตาได้ครับ แล้วก็ลงมือทำแบบทดสอบนะครับ แล้วก็ลองดูผลว่ามันตรงกับคณะที่เราคิดไว้ในใจหรือเปล่าลุยเลย จะไปเรียนต่อที่ไหนเหรอ ยังไม่รู้เลย ติดที่ไหนก็ไปที่นั่นน่ะ โอ้ยมึงปล่อยกูนอนยาวเลยอ่ะ เห็นส้มนอนสบายก็เลยไม่อยากปลุก เฮ้ย แต่นี่วันเสาร์ใช่ไหมเราไปซื้อหนังสือการ์ตูนมาอ่านกันไหม อ่านหนังสือดีกว่ามั้ง เมื่อคืนก็ไม่ได้อ่าน นี่กูอ่านกับมึงมาเป็นเดือนแล้วนะฝากบ้างดีมึงก็ฉลาดอยู่แล้ว ยังไงก็สอบติด อย่าประมาทดิ เด็กโรงเรียนอื่นเก่งกว่าตั้งเยอะนะ โหมึงอ่ะ ค่อยไปตอนเย็นได้ไหม ชวนเพื่อนไปกินขนมกัน ไม่เป็นไรมึงอ่านหนังสือไปเถอะ เดี๋ยวกูชวนพวกไอ้กายก็ได้ ไม่ใจเลยว่ะ เพื่อนเหงาบางทีไม่เหงามาอยู่ด้วยกันวะ แล้วมึงจะให้ใครมาช่วยแม่กูซื้อของฮะ ไอ้ก้าก็ออกไปซ้อมบาสตั้งแต่เช้านู่น ชีก็คงไปอยู่กับไอ้ก้าดิวันเสาร์บางทีไม่มีใครว่างเลยวะ ไอ้โกสองทำอะไรวะ ให้เดาอ่านหนังสือดิ ก็ดิวะ อ่านหนังสือทั้งวันไม่ทำอะไรเลยทำได้ไงวะ ก็มันอยากเรียนหมอมึง มันยากนะเว้ย เข้าใจมันหน่อยดิ บ่นแม่กูเลย ไปอาบน้ำแล้ว แค่นั้นแหละอุ้ย วัยรุ่นสมัยนี้เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ เดี๋ยวสนุก เดี๋ยวเหงา เดี๋ยวหิว เดี๋ยวง่วง แปะ ก็ไง แปะจบคณะอะไร แล้วก็มหาลัยอะไรเหรอ มัธยมยังไม่เคยเลยวุฒิจบป .4 มีแต่พี่ชายคนโตนั่นที่ได้เรียน ไม่ไอ้โกรู้ไหมสมัยที่อัวไปโรงเรียนนะ มันจะต้องมีเอา มหาลัยไม่ต้องเรียน ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่หว่า แต่ได้เรียนเนี่ยก็ดีกว่า นี่เองคิดอะไรอยู่หรือเปล่า อย่าเกเรนะ เดี๋ยวเหอะ ลายแปลผมไม่ได้คิดงานผมมันเรียนอยู่แล้ว ผมแค่สงสัยเฉยๆว่าคนเรามันจะกระเสือกกระสนขนาดนั้นเพื่ออะไร จะสู้เพื่อขนาดที่ยากๆ เรียนที่ไกลเพื่ออะไร แปะ ถ้าผมไม่อยู่แปะจะเหงาปะ ตัวนะคงจะสบายหูหน้าดูเลยล่ะ แล้วลือเนี่ยจะไปเมื่อไหร่อัวจะนับวันคอย แปะ ก็คงใจหายหน้าดูแหล้วนะ เคยเห็นกันอยู่ทุกวัน แต่ทำไงได้ คนเรามันก็ต้องเติบโต เราจะไปรั้งเนี่ยให้ใครมาอยู่กับเราได้ตลอด มันเป็นสัจธรรมของชีวิตโอ้ยสุดท้ายแล้ว ทุกคนก็ต้องแยกย้ายกันไปเพื่อเติบโต
แยกย้ายไปเติบโตเหรอ มันเบิกเนี้ย ชั่วโมงละ แปะ แล้วถ้าเราไม่แยกย้ายไปเติบโตอะเฮ้ย มึงมาไงเนี่ย อ่ะ มาทุกคนเมื่อกี้เป็นการวอร์มนะ เดี๋ยวครูจะปล่อยให้ไปดื่มน้ำสักครู่นะ เดี๋ยวเรียกกลับมารวมกัน ไป ดื่มน้ำกันได้ไป ขอบคุณครับ นี่ลืมเราใช่ไหมเนี่ย ลืมอะไรอ่ะ เอ้า ก็วันนี้เรานัดติวสอบกันไง อ๋อ จริงด้วย เราลืมบอกเลยว่าโคนนัดซ้อมอ่ะ เดี๋ยวเราต้องเก็บตัวแล้วนะชิ แล้วเราก็โดนแก้หลายท่าด้วยวันเนี้ยหน้าซ้อมถึงค่ำๆเลยอ่ะคงไม่ได้ไปอ่านหนังสือด้วยแล้วอ่ะ ขอโทษนะชิโค้ดเพิ่งบอกแล้วเมื่อวานตอนเย็นเลยอะเรากลับถึงห้องเราก็หลับเลยอะลืมโทรบอกชีเลย แล้วออก้าจะไม่หาเวลาอ่านหนังสือหน่อยเหรอ ใกล้สอบแล้วนะ เดี๋ยวถ้าผ่านช่วงนี้ไปนะ เราหาเวลาอ่านหนังสือกับชีแน่นอน แล้วเราสัญญาด้วยว่าเรากลับบ้านไปแล้วก็จะอ่านหนังสือเหมือนกัน งั้นสัญญาเราต้องทำด้วยนะ แน่นอน แต่เราก็ไม่ได้อยากจะจู้จี้ใส่ออก้า เราเป็นห่วงออก้าจริงๆนะ เราแค่อยากให้ออก้าสอบเข้ามหาลัยได้อะ เราไม่ได้หาว่าชีจู้จี้เลย เราชอบจะตายที่เธอเป็นห่วงเราอะเดี๋ยวเราไปซ้อมต่อก่อนนะ บ๊ายบาย บาย สู้ๆนะ นั่นแหละ แล้วก็เป็นห่วงออก้า ออก้าดูเหมือนจะเล่นบาสอย่างเดียวเลย มันซุ่มหรือเปล่าชิ อยู่บ้านมันก็แอบอ่านใช่ไหม ใช่ ออก้าติดตัวแทนเยาวชนทีมชาติน่ะ ตอนนี้ก็คงตื่นเต้นอยู่เป็นธรรมดา คงอยากทุ่มอยู่กับตรงนั้นให้ดีที่สุด อาชีเข้าใจออก้านะ เราก็เข้าใจ ว่าแต่ละคนก็มีความชอบ มีเป้าหมายต่างกันแต่ออก้าไม่อยากโตเป็นผู้ใหญ่ไปกับเราหรอ สุดท้ายแล้ว ทุกคนก็ต้องแยกย้ายกันไปเพื่อเติบโต ชีวิตมันก็อย่างนี้แหละ ยังไงทุกคนก็ต้องแยกย้ายไปเติบโต คิดอะไรอยู่เล่าได้เปล่า ทำไมคนเราต้องโตด้วยวะ ก็มนุษย์ไง คนเราต้องเติบโตนะส้ม ไม่หมายถึงทำไมต้องแยกย้ายทำไมต้องแยกย้ายไปเติบโต ทำไมถึงพูดออกมาง่ายๆอ่ะ เหมือนว่าการแยกย้ายจากกันมันเป็นเรื่องง่ายขนาดนั้นอ่ะ เพราะมันคือเรื่องจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้มั้ง ว่าคนเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดไป ชีวิตต้องไปข้างหน้า เราจะหยุดอยู่ที่เดิมไม่ได้ ก็เลยต้องแยกย้ายไปเติบโต แล้วไม่อยากโตไปด้วยกันเหรอ ไม่อยากอยู่ด้วยกันแล้วเหรอ
มึงอยากไปขนาดนั้นเลยเหรอ ในอนาคตของมึงอ่ะ จะมีกูอยู่ในนั้นไหม